อันนี้ก็เริ่มตัดแล้วครับ เริ่มปีนแล้วลิงครับ ลิงเริ่มปีนแล้ว ว่ามันสิเป็นใดสังเกตเบิ่งครับ เห็นบ่พี่น้องคือมั่วๆสิเนาะก็ตกลงมากกับข้างล่างเดี๋ยวก็เก็บคือเก่าครับตอนนี้ก็กำลังตัดอยู่เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยครับติดตามไปเรื่อยยี่ห้อแดงเอาตัวนี้ไว้กว่าบ่ก็เรื่อยไปเรื่อยแล้วเอาเสือกผูกเนี่ยเสือกนะเสือกผูกโตนะโตเจ้าของนะลอยส่งน้ำไปซักนี่วางเกลือนลงนะวางเกลือนลงไปคล้องน้ำนักหัวเอ้ยออกก่อนไหมนะออกก่อนบ่ฮักบ่กินไปโอ้กินนะฮักกัดยาใช่ดอก กิ่งใหญ่บ่หักดอกตัวนี้เนี่ยง่ายก็ครับคนปีนก็เป็นผู้เชี่ยวชาญคือกันพี่น้องเชี่ยวชาญในการหั่นมาเถอะตัดกิ่งเบิ้งครับสุกไปพุ่นสุกไปนะพุ่นตัดตรงนี้ เดี๋ยวมันตีลังกาลงมาได้ป่ะฆ่านะ สุกไปยังคนนี้สุกไปทั้งพุ่นมันฆ่านะมันหักเลยแหละจริงๆมันนะมันฆ่าอยู่ตอนนี้กิ่งเกิดอาการฆ่าอยู่ครับกระบอกมันยังก็เจ้าเชี่ยวชาญอยู่แล้วเขาต้องห่วงนะครับสงสัยมดแดงเล่นงานอยู่เกลือแตกฉะบอกคนดันแห้งเกลือแตกฉะเอ้ยปล่อยไปก่อนโลดมันออกแล้วนะปล่อยโลดขาดเลยเนาะขาดแล้วดีดขึ้นโลดดึงลงดีดไม่ได้มันฆ่างานลงแล้วครับพี่น้องรูปแบบบ่รุ่นแล้วนะมั้ยรุ่นขยาวดูก็เอาอันนั้นก็อันนั้นป้ายมันนะ
อได้ดึงลงเออเออ เอาได้แล้ว อีกอีก เกี่ยวลง เออ ตกแล้วตกลงคลองกับพี่น้องบ่ได้ว่าทิมลงคลองเด้อก็สิเก็บอยู่ครับทางผู้เชี่ยวชาญกำลังเก็บอยู่เก็บแล้วเก็บไว้ทั้งบกแหละทั้งโกกเพราะว่าเฮาก็อนุรักษ์ธรรมชาติคือกันเนาะสำหรับหมองยืนก็เป็นแพร่เป็นแพร่โฟมสังเกตเบิ่งว่ามันหนาอยู่แพร่โฟมเอามาตั้งแต่สมัยน้ำท่วมปี54พุ่นนะครับเก็บไว้เวลาวานแหตึกแหก็เอานี่ละเป็นพาหนะในการตึกแหเดี๋ยวกำลังเคลียร์อยู่ครับกำลังเคลียร์อยู่ครับข้างบนก็ล้ออยู่ครับพี่น้องมดแดงเล่นอยู่มดแดงหลายเอาต่อไปบ้านลงแล้วเดี๋ยวนี่นี่เจ้าที่บ่ว่าบ่อันนี้ก็จักหน้อยครับเพราะว่าต้องเคลียร์กินใหญ่บอกด้วยนะลงตังกระลิงนั่นเนาะเออตังกระลิงไหลอยู่นะลงแล้วยังไงต้องไปทาอยู่
ปุ่นก่อนแล้วฟังหนึ่งนี่ก็จะเอากิ่งใหญ่ลงมาอีกรอบหนึ่งลงแล้วค่อยจะมีทับกัน แบบไปฮักหอยเพียบเลยป่ะนี่ไปปักเสาบ่ให้มันไหลลงคลองเนาะบ่ให้ใบไม้มันลงจังน้อยมันก็สิแห้งแล้วก็เป็นแนวกั้นอย่างดีครับเป็นแนวกั้นนั่นดินเห็นไหมบ่ให้มันไหลลงคลองมดแดงไต น้ำลงมาลงมาได้มันเป็นแป้นนึงเอาตัวอันนั้นออกก่อนไปเชียนลงเรื่อยงัวแดงกินเลยเลยมีดไหมมีดไล่กว่าบ่มีดไล่อยู่ไล่กว่าแดงไล่ได้หรอฟันโอ้โหโลก
วงว่าคนพยายามไปเดินเดินโอ้ทุบโดนอีกยังบ่ผ่านหอดตัวใหญ่นี่อีกโค้งมันได้แล้วจังนี้นะก็ตัดปลายมันออกได้แล้วดูตรงนี้นะตัดวงคืนวงมียอดก็น้อยไว้ดีโลดมันแตกออกไว้ เอาอันบ้างข้างนอกตัดออกไว้ข้างในเป็น เออผมมันคืองานมันบ่ได้มันบากมันใหญ่มันเนาะ ต้นเป็นไง ถ้ามันใหญ่มันก็ดิ้นมันลูกน้อยๆมันจ่อลงไว้นะลูกยังแข็งนี่ ผมมันลงดินเด้มันบริยุเพื่อลงดินคือว่าแข็งแรง ลูกมันมันก็ลงเดี๋ยวเราตัดแข็งได้ลงเบียดดูนะแข็งปีกไปเลย สายเตะ กูจะได้ขึ้นมาปีกเยอะเล่นนั่นไงมัดเลี้ยงมันตัดมันบุกอยู่เป็นท่าอยู่กันนี่ ผมเป็นไข้เดียวนี่ เลี้ยงสาวกันเรื่องมันอยู่ได้โอเคครับจะไปเจ้าหนี้แหละแน่นครับ จบเด้อดีได้แล้วเฮ้ยลงโทษหรอต้องตามได้เด้อต่อแอร์น่ะลบแอร์ ฮะ หัวแล้วเนี่ย ไอ้แน่น เลยใช้ผมเองสามเก่า มันทางเงาอยู่นี้ เข้าเลย เหรอเดี๋ยวไปนี่นะจำได้ จอยได้ มันทางเงานะ โอ้เล็กคนละหน่อยดิ เอานี้มาล้างเจ๊งนะ ผมแม่นองดิเออโอ้ได้แล้วเนี่ยโล่งแล้วลมมันพานแล้วนะ
ลมเริ่มมาแล้ว งา บั น ด นี่งานนี่งานนี่จบอ๋อ หมดแล้วมันไว้เฮ็ดเป็นใบมันนี่ หมดแล้วอีกตันมือเลยเด้ออกมือเลยเนี่ยเดี๋ยวมันขึ้นอีกคือเอา โอ้สิว่าเอาไว้เป็นห่มตัว บ่ได้ออกได้ออกรถเดี๋ยวมันก็โป่งขึ้นมันคือเก่ามันนี่มีงานน้อยมันนี่นะ อืม บุคคลมันยาวขึ้นสูงซื่อให้มันบุพุอยู่ให้มันเป็นผุ่มซื่อเอาขั้นตอนแล้วเอาพี่ก็ลองสองกิ่งนั่นแหละ นั่นกิ่งตายแล้วกิ่งตายแล้ว งามนังกระติกอยู่งาได้บางทีโอ้ลืมเบิ่งงามเด้ ตกลงนี่ได้บ่ะ ลูกนี้แล้วช้ำทำความสะอาดเดียว น่าจะเอามีดนะว่ะปกหักโลดครับพี่น้องคลิปนี้ก็เดี๋ยวเอาไปสมิทซะก่อนเนาะ ฮะฮักกระชังมันดูเป็นยังอยู่ดิลงมาโลดมัน เพราะว่า มันได้เรื่องอะไรแหละ ตัดได้ที่ได้ทางแล้ว บเอายังสุดอีกเร็วนี่บนคอโตด้วยนะนั่นแหละบยังสุดอีกในมือนั่นน่ะอาจจะ ไว้บ่ มืดๆนิดหน่อยครับพี่น้องเพราะว่าแสงบ่ได้ เมื่อยบ่ลงมาบ่มีดบ่มีดมันทำโป่งๆโลดน้ำง่าย ก็เดี๋ยวจะน้อยนะครับพี่น้องใกล้สิแล้วล่ะ เกงในหรือว่าทำเป็ดไม่ได้นะถ่ายวิดีโอ เดี๋ยว ก็ อีกหน่อยหนึงกับเรียบร้อยครับ ทำเป็ดไม่ได้ดิ โอ้ยให้ดีด้วยคนอยากเบิ่ง เอ้ากินไม่ใส่ลงห้อง ยำเงิดโดดใหม่ทำลงไว้ใกล้ได้เอาใหม่ทำ ข้างไม่ไว้หมดแดงมันลงมา ร้องท้องแล้วนี่ น้องโลดพุ่มลงไปโลด ความมันขับเลย เดี๋ยว นะ เอาดีลงไปตัดโลด มาแล้ว ลงมาลงมาโลด ครับพี่ดี ไปไหน โอ้ย ทำแม่นะโอ้ย สิหับจังไดแม่ใจครับต้นไม้ลมเลยอ่ะ งัวปลาเอ๊ะปลาเด่นโอ พาเดินออกเลย แลนหนี้เลยว่ะ ปลาที่ยังว่าอันหน้าหนาวอะไหม ปลา
เกียร์ตัวนี้ก่อนเดี๋ยวปุ่นของมันนี่ต้องล่างแล้วใส่ตัวนี้ตัวนี้ถึงน้ำมัน เอาวะอยู่ลงไหน เดี๋ยว มีดอิโต้นำกระแข้งอยู่เลย